จะมาสอนทำยำสไบนางนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ1ครับพริกกับกระเทียมตำแล้วนะครับ2ครับเป็นสไบนางครับแต่วันนี้จะเอาหมึกกรอบใส่ลงไปด้วยครับผักก็จะมีหอมหัวใหญ่ครับขึ้นฉ่ายแล้วก็มะนาวครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยครับอันดับแรกนะครับเอาสไบนางกับหมึกกรอบลงไปก่อนเลยครับใส่ลงไปเลยต่อไปจะเป็นการปรุงรสนะครับก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับประมาณ1ช้อนนะครับ2ช้อนเลยครับน้ำปลานะครับประมาณ1ช้อนแล้วก็พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับใส่ลงไปเลยมะนาวครับประมาณ1ลูกครับต่อไปครับผงชูรสครับกะเอาตามใจชอบนะครับใส่เยอะก็นัวเยอะครับน้ำตาลนะครับน้ำตาลกะเอานะครับประมาณใส่ไปก่อน1ช้อนโต๊ะครับประมาณนี้นะครับต่อไปก็คลุกเคล้าเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับกลิ่นเริ่มมาแล้วครับต่อไปนะครับตามด้วยหอมหัวใหญ่และขึ้นฉ่ายนะครับใส่ไปหมดเลยแล้วก็คนต่อครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผักเยอะไปหน่อย